วัสดีค่ะวันนี้รายการชวนคิดชวนคุยถือว่าเป็นเทปแรกของปี 2560 นะคะและเนื่องจากเป็นช่วงเวลาของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศไทย 40 ถือเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนที่จะได้เรียนถามอาจารย์ค่ะมุมมองของนักวิชาการมีความคิดเห็นอย่างไรคะอาจารย์ค่ะก็ขอบใจมากนะจ๊ะในช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทยเราจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อย่างที่ทุกท่านคงทราบมาแล้วนะคะว่าเราหวังผลว่าอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยเราได้วางโรดแมพว่าเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็มีความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพราะในประเด็นนั้นเนี่ยดิฉันมองว่านั่นคือโจทย์คำตอบที่เราต้องการในอีก20 ปีข้างหน้าก็จะชวนท่านผู้ชมหันมามองแล้วณวันนี้เรามีอะไรบ้างอย่างที่รัฐบาลภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมายให้หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาควิชาการอย่างพวกเราเนี่ยได้เข้ามาเสริมพลังซึ่งกันและกันการเสริมพลังเนี่ยเขาเรียกว่าโมเดลประเทศไทย 4.0 หมายความว่าโจทย์ที่เราออกแบบระบบ business model ของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศไทยที่เรียกว่า Thailand 4.0 เนี่ยมองเหมือนตัวจักรเศรษฐกิจที่ต้องขับเคลื่อนให้เกิดความสมดุลทั้ง3ด้านเศรษฐกิจก็ต้องโตนะสังคมก็ต้องมีความสุขแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็จะต้องยั่งยืนด้วยอันตรงนี้ถือเป็นเรื่องยากดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราไปศึกษาในรายละเอียดเราจะเห็นว่าโมเดลประเทศไทย 4.0 ต้องเริ่มต้นจากประชาชนต้องเข้มแข็งประชาชนต้องมีภูมิคุ้มกันประชาชนต้องรู้เท่าทันนั่นคือแนวทางแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็จะต้องระเบิดจากข้างในรายละเอียดของยุทธศาสตร์เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าจะต้องให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางนั่นหมายความว่ายุทธศาสตร์ที่ผ่านมาหลายทศวรรษเนี่ยที่เรามองเอาหน่วยงานรัฐเป็นตัวตั้งเอานักวิชาการโจทย์ที่นักวิชาการเป็นตัวตั้งไม่ใช่ละตรงนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐภาคเอกชนภาควิชาการจะต้องไปรวมพลังกันอย่างที่เราเรียกว่าพลังประชารัฐแล้วพลังประชารัฐเนี่ยได้รับการคาดหวังจากสังคมในแนวไหนในมุมมองของนักวิชาการเนี่ยอาจารย์มองว่าการที่พลังประชารัฐจะสามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศไทย 4.0 ได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจเนี่ยต้องเอาโจทย์ของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วประชาชนอยู่ไหนเราก็ต้องย้อนไปมองที่ชุมชนละนั้นในชุมชนอาจจะเป็นมองในเรื่องของพื้นที่อาจจะเป็นหมู่บ้านอาจจะเป็นอำเภออาจจะเป็นจังหวัดหรืออาจจะเป็นชุมชนที่เขาปลูกผลไม้ชุมชนที่เขาปลูกข้าวปลูกยางอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายหรือกลุ่มเป้าหมายฉะนั้นพลังประชารัฐนี่จะต้องชวนกันลงไปดูในพื้นที่ลงไปดูในชุมชนว่าตอนนี้เนี่ยเขามีทุนทางสังคมอะไรบ้างเช่นสมมุติถ้าลงไปดูในชุมชนเครือข่ายข้าวสัจธรรมเนี่ยอาจจะเห็นว่าเขามีป่าชาวบ้านเป็นทุนทางสังคมก็มีองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวออร์แกนิกได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์มาตรฐานสากลแล้วแต่เขายังมีช่องว่างในเรื่องของระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ลักษณะนี้เนี่ยภาควิชาการกับภาคเอกชนซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในเรื่องของโลจิสติกส์ก็อาจจะเข้าไปเติมเต็มให้เขาแต่การเข้าไปเติมเต็มนี้ต้องไม่คิดเองเหมือนที่ผ่านมาเราต้องไปถามว่าสิ่งที่เขามีอุปสรรคคืออะไรแล้วก็สิ่งที่เขาคาดหวังต้องการในเรื่องระบบโลจิสติกส์เนี่ยทำอย่างไรที่จะเหมาะกับสมรรถนะและความพร้อมของเขาเช่นสมมุติว่าโลจิสติกที่เป็นเลิศเนี่ยจะต้องใช้เงินลงทุนสัก10 ล้านแต่เขาไม่มีแล้วก็พลังประชารัฐเนี่ยสามารถที่จะไปเจรจาหาแหล่งทุนได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าในชุมชนบางชุมชนบอกว่าการพัฒนาระบบโลจิสติกที่ต้องใช้เงินทุนถึง10 ล้านเกินขีดความสามารถเขาอันนี้เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยก็จะต้องออกแบบให้เหมาะสมกับบริบทและความต้องการที่แท้จริงของประชาชน
อันตรงนี้เนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ว่าการขับเคลื่อนประเทศไทย 4.0 ไม่ง่ายแต่ไม่ยากถ้าเราคิดจะเอาประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วก็ภาควิชาการเองเราเคยมีประสบการณ์ในการขับเคลื่อนงานวิจัยกับชุมชนเนี่ยเราทำสำเร็จมาหลายพื้นที่เราทำสำเร็จมาหลายคอมมูนิตี้ถามว่าแล้วความสำเร็จเกิดขึ้นจากอะไรประเด็นแรกอาจารย์คิดว่าจะต้องเริ่มต้นจากการชวนกันวิเคราะห์ตนเองหาช่องว่างมองโอกาสที่ท้าทายแล้วก็มองปณิธานของชุมชนของประชาชนเป็นตัวตั้งจากนั้นแล้วชวนเขาคิดว่าให้เขาออกแบบซิว่าเขามีจุดมุ่งหมายที่ปลายทางอย่างไรเช่นบอกสมมุติกลุ่มเครือข่ายข้าวสัจธรรมเนี่ยบอกเขาอยากที่จะออกแบบระบบการขายข้าวแบบ direct marketing ขายตรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่เป็นความหวังของเขาตรงนี้เนี่ยพลังประชารัฐต้องไปช่วยเติมเต็มเอานักวิชาการที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางเอานักธุรกิจที่มีใจแล้วก็อยากจะช่วยสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยแล้วก็ที่สำคัญเราต้องมองให้ครบเลยมองโจทย์ที่ประชาชนต้องการที่ชุมชนก็ต้องการให้เห็นภาพใหญ่นะคะมองเห็นช่องว่างแล้วก็มองเห็นโอกาสแล้วก็ช่วยเติมเต็มแล้วต้องเลือกยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ในสิ่งที่เขาพร้อมประสบการณ์ของเราค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องเริ่มต้นก็ต้องเอาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปใช้ก็คือ 1. ต้องเติมเต็มความรู้ต้องเติมเต็มทักษะและประสบการณ์ที่เขายังขาดต้องคอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาแล้วค่อยๆพาเขาเดินบทเรียนของเขาเนี่ยให้เขาถอดบทเรียนองค์ความรู้ใหม่หรืออาจจะเป็นนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่เขาทำมากับมือเนี่ยค่ะอันนั้นแหละคือทุนทางสังคมที่มันจะช่วยเป็นตัวจักรนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนจากวันนี้ไปสู่เป้าหมายที่ปลายทางอีก20 ปีฉันเชื่อว่าถ้ามุมมองของนักวิชาการและทุกส่วนฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานรัฐถ้ามีกระบวนการทำงานแบบนี้ร่วมกับประชาชนดิฉันว่าโมเดลประเทศไทย 4.0 เนี่ยทำได้สำเร็จแน่นอนเรามีเวลา20 ปีนะคะแล้วก็ประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คงจะเป็นโมเดลธุรกิจของชาติที่เป็นตัวแบบที่ดีสำหรับประเทศต่างๆในโลกที่จะเอาเยี่ยงอย่างวันนี้อาจารย์ก็มีมุมมองแบบนี้ดีไหมคะคุณตองค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าตอนนี้ค่ะว่าจะมีปัญหาช่องว่างเชิงนโยบายอะไรที่ว่านักวิชาการที่จะสามารถเข้ามาเติมเต็มได้อะค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้เห็นแนวปฏิบัติที่เป็นแผนงานของบางหน่วยงานหรือบางองค์กรก็มองแล้วก็มองเชิงวิเคราะห์ว่าก็ดีค่ะมีการปรับตัวที่ดีแต่ก็อีกนั่นแหละส่วนใหญ่เราออกแบบโดยระบบงบประมาณเมื่อเราออกแบบโดยระบบงบประมาณแล้วคิดจากข้างนอกไปสู่ข้างในก็คงจะต้องปรับตัวกันไปอีกสักระยะหนึ่งสำหรับการขับเคลื่อนโดยการที่เราบอกว่าเราจะใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลางเราคงจะต้องปรับวัฒนธรรมการทำงานของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาควิชาการอย่างพวกเราแล้วก็มีเวลาพอสมควรค่ะที่เราจะเขาเรียกว่า change อาจจะไม่เรียกว่าการปฏิรูปนะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนดีกว่าการปรับเปลี่ยนกระบวนวิธีการทำงานที่ใช้จิตวิญญาณนะที่จะไปร่วมมือกันนะไปปรับทัศนคติหรือปรับวิธีคิดใหม่วิธีคิดที่บอกว่าจริงๆแล้วความมั่งคั่งความมั่นคงความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณเป็นตัวตั้งแต่มันขึ้นอยู่กับการใช้ทุนทางสังคมการใช้ทุนทางปัญญาแล้วก็เติมเต็มนวัตกรรมแล้วก็ใช้พลังคนที่เชี่ยวชาญแตกต่างกันบนความหลากหลายเนี่ย
แล้วก็เอาประชาชนเป็นตัวตั้งนี่ค่ะคือพลังที่สำคัญของประเทศไทย 4.0 วันนี้เราก็คงจะชวนคิดชวนคุยกันแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บเคสหลายๆเคสในพื้นที่มาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปนะคะค่ะวันนี้ขอกราบสวัสดีแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ